ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ฝากระโปรงเปิดง่าย พวงมาลัย Power เกียร์ Synchrometer เปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้เลยโดยไม่ต้องหยุดรถ ระบบ Smart Assist สามารถตรวจสอบความเคลื่อนไหวผ่าน GPS เกียร์เดินหน้าถอยหลังบริเวณพวงมาลัย แบตเตอรี่ให้ความจุไฟสูง ช่องเสียบไฟขนาดถึง 12 โวลต์ แขนยกไฮดรอลิกทรงพลังยกได้มากถึง 1,450 ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 9 ปี คิดดอกเบี้ยเพียงแค่ 8 ปีเท่านั้น 4 ปีชาวโฮดดิ้ง 0815454262 โทรมาได้เลยที่หมายเลข081 4 ปีชาโฮดดิ้ง08154 4 ปีชาโฮดดิ้ง081